ปิดภาพเรือนหอเวียวิกกี้บอกเลยหรูหราอลังการมากเปิดภาพเรือนหอเวียวิกกี้บอกเลยหรูหราอลังการมากหลังจากที่พระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์ได้ควงภรรยาสุดที่รักวิกกี้พิมลยาเข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อเดือนกค.ที่ผ่านมาพร้อมทั้งยังประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังจะมีเบบีตัวน้อยมาเติมเต็มในครอบครัวล่าสุดเพจ Facebook Home แค่ตรวจบ้านทาวน์โฮมคอนโดกับสามัญวิศวกรก็มาเผยภาพอลังการของเรือนหอเวียสุกลวัฒน์กับวิกกี้พร้อมข้อความว่าขอบคุณพี่เวียพี่วิกกี้ที่ไว้วางใจทีมสามัญวิศวกรโยธาจากSCครับงานนี้หลังจากที่แฟนๆได้เห็นภาพเรือนหอของหนุ่มเวียกับภรรยาก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหรูหราและอลังการเวอร์